บ้านมึงเละแล้วขอทุบประตูนะแล้วกูฟันหน่อยนะจ๊ะไอ้หนูสร้างประตูใหม่เลยมึงตีติดไฟไอ้สัตว์เฮียอีโมนาจ้าไม่กระเด็นวะไอ้เฮียเฮ้ยหนีแล้วบ้องน้ำแข็งใครวะอีโมนาจ้ากินน้ำปลาไปเฮียไม่นะเพื่อนอย่าทำกันเลยเอามาต่อสู้กันครับต่อสู้กันอีโมนาจ้าค้างแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปโอ้ my god กินแอปเปิ้ลทองอีมด